사와디캅. 네, 태국 회원 여러분 너무 반갑습니다. ยินดีที่มาพบกับสมาชิกชาวไทยทุกท่านเลยนะครับ 네, 오늘 이 태국 석세스 아카데미에 오신 여러분 진심으로 환영하고요. ยินดีต้อนรับทุกท่านครับที่เข้าร่วมงาน Success Academy ที่ไทยในวันนี้ครับ 특히 처음 이 자리에 참석하신 분들 더욱 환영합니다. แล้วก็ยินดียิ่งกว่าไปอีกครับสำหรับคนที่มาเข้าร่วมงานในวันนี้ครั้งแรก 이 석세스 아카데미에 처음 오신 분들 계시면 다시 한번 손 한번 들어봐 주시겠어요? ขอดูมือคนที่เข้ามาใหม่หน่อยได้ไหมครับ 와, 이분들께 다시 한번 큰 박수 ปรบมือดังๆให้กับคนเหล่านี้ด้วยนะค 많이 รับ 오셨네요. มากันเยอะเลยนะครับ 특히 이번에 또 저기 몽골리아에서 오신 분들 진심으로 환영합니다. โดยเฉพาะชาวมองโกเลียที่เข้ามาร่วมในวันนี้นะครับยินดีต้อนรับมากๆเลย 제가 작년 12월 달에는 몽골 울란바토르에서 몽골 회원들과 함께 석세스 아카데미를 했었거든요. เมื่อเดือน 12 ปีที่แล้วครับผมก็ได้ไปเข้าร่วมงาน Success ที่มองโกเลียมาด้วยนะครับ 여러분 몽골 가보셨어요? 겨울에? ทุกคนเคยลองไปมองโกเลียตอนหน้าหนาวมาก่อนไหมครับ 지금 마이너스 한 30도 정도 될 거예요. ตอนนี้น่าจะอากาศประมาณ-30 องศาได้ครับ 네. 태국이 너무 덥다 하시는 분들은 몽골에 가시면 아주 시원합니다. สำหรับคนที่รู้สึกว่าประเทศไทยร้อนจังเลยลองไปที่มองโกเลียดูครับจะเย็นสบายแน่นอน 근데 작년에 몽골에서 봤을 때보다도 이분들 표정이 되게 좋으셔. แต่ว่าวันนี้ชาวมองโกเลียที่ได้เจอวันนี้เนี่ยดูสีหน้าผ่องใสแล้วก็สดใสมากกว่าที่เจอเมื่อปีที่แล้วอีกครับ 태국 좋아요? ชอบประเทศไทยไหมครับ 네, 너무 따뜻하고 음식도 맛있는 음식도 많고 태국 분들이 또 되게 친절해요. 그죠? เป็นประเทศที่อบอุ่นครับแล้วก็อาหารก็อร่อยคนไทยก็ใจดีใช่ไหมครับ 예, 제가 이번에 올해 마지막 석세스 아카데미를 이 태국 회원들과 함께 할 수 있어서 정말 기쁜데요. วันนี้ผมดีใจมากๆเลยครับที่ได้มีโอกาสมาเข้าร่วม Success ครั้งสุดท้ายของปีกับประเทศไทยครับ 두 달 전에 우리 태국 법인장님한테 굿 뉴스를 들었어요. เมื่อ2 เดือนก่อนครับผมได้ยินข่าวดีจาก MD ของประเทศไทยครับ 드디어 태국 애터미에서 첫 번째 리더스 클럽이 탄생했다는 얘기를 들었습니다. ผมได้ยินข่าวดีครับว่าในที่สุดครับก็มีลีดเดอร์ขับคนแรกของประเทศไทยเกิดขึ้นครับ 그래서 제가 직접 와서 축하를 해드리고 싶었습니다. ผมก็เลยอยากจะมาที่นี่เพื่อแสดงความยินดีด้วยตัวเองครับ 그 한 분의 어떤 성취라기보다는 그분과 함께 했던 파트너분들, 스폰서분들 그리고 또 우리 태국 회원 모두의 어떤 성취라고 생각을 합니다. ซึ่งความสำเร็จนั้นครับผมเชื่อว่าจะไม่ใช่แค่ความสำเร็จของคนผู้นั้นคนเดียวแต่เป็นความสำเร็จของพาร์ทเนอร์สปอนเซอร์ที่ร่วมทำงานด้วยกันและสมาชิกชาวไทยทุกท่านครับ 근데 태국에 오픈한 지 8년이 됐는데 이제 첫 번째 리더스 클럽이 나왔다는 거는 조금 늦은 감이 있어요. แต่ว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเปิดมาได้8 ปีแล้วแต่เพิ่งมามีลีดเดอร์ขับคนแรกในตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกว่ามันช้าไปนิดนึงครับ 그런데 이제 우리도 할 수 있다라는 자신감을 가지고 이제 로얄 리더스 클럽, 크라운 리더스 클럽은 이제 앞으로 더 빨리 많이 나오리라고 믿습니다. แต่ว่าพอมันเกิดแบบนี้ขึ้นแล้วเราก็เริ่มเกิดความมั่นใจแล้วครับว่าเราเนี่ยทำได้แล้วเชื่อว่าจะเกิด Royal Leader Cup หรือว่า Crown Leader Cup เกิดขึ้นในเร็วๆนี้แน่นอนครับ 네, 아까 우리 몽골 영상에도 보셨지만 몽골이 오픈한 지 4년밖에 안 됐는데 벌써 리더스 클럽이 나오고 로얄 마스터가 나왔어요. ตอนนี้เนี่ยมองโกเลียเมื่อกี้เราได้เห็นวิดีโอไปใช่ไหมครับเขาเปิดมาได้แค่4 ปีเท่านั้นแต่ตอนนี้มี Royal Master เกิดขึ้นแล้วก็มี Leader Cup แล้วครับ 저희가 몽골이 인구가 한 330만 명밖에 안 되는 작은 나라지만 몽골에서도 로얄 마스터가 나오고 크라운 마스터가 나오고 임페리얼을 꿈꿀 수 있는 이유는 몽골에서만이 아니라 우리 글로벌 전체가 그분들의 시장이기 때문에 가능하다고 생각합니다. ประเทศมองโกเลียนะคะเป็นประเทศเล็กๆที่มีประชากรอยู่แค่ประมาณ3 ล้านกว่าคนเท่านั้นครับแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศเล็กๆแบบนั้นผมก็ยังเชื่อมั่นว่าเขาจะสามารถเกิด Royal Crown หรือแม้แต่คนที่ฝันจะเป็น Imperial ขึ้นได้ครับ 근데 우리 또 애터미 타일랜드 태국이 또 저력이 있잖아요. แล้วที่ประเทศไทยของเราเองเนี่ยก็มีแรงกำลังที่จะทำแบบนั้นได้เช่นกัน 이제 내년에
이제 뭔가 보여줄 때가 되었으리라고 생각을 합니다. ผมคิดว่าปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่ประเทศไทยจะต้องแสดงบางอย่างออกมาให้พวกเราเห็นได้แล้วครับ 네, 지난주 한국에서 아주 특별한 이벤트가 있었습니다. เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับที่เกาหลีมีอีเวนต์พิเศษอย่างหนึ่งครับ 네, 여기는 한국에서 석세스 아카데미를 하는 그 오롯 비전 홀이 있는 데고요. ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโอรสวิชั่นฮอลล์ครับที่จัดงาน Success Academy ที่เกาหลี 네, 지난주에 또 한국에서 올해 세 번째 임페리얼 마스터 승급식이 있었습니다. เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีพิธีรับตำแหน่ง Imperial คนที่ 3 ของปีนี้ครับ 네, 여기 이렇게 또 10억을 뜬 지게차가 등장을 했고요. แล้วก็มีรถยกเงิน 30 ล้านบาทนะครับเข้ามาในงานด้วยวันนั้น 네, 우리 제주도에서 오신 김지연 임페리얼 마스터가 16번째 임페리얼 마스터가 되었습니다. ในวันนั้นครับท่าน Imperial คิมจียอนครับผู้ที่มาจากเชจูโดได้ขึ้นเป็น Imperial คนที่ 16 ของ Atomy ครับ 자, 우리 애터미에 이렇게 멋있는 임페리얼 마스터 리더분들이 많이 있습니다. 그죠? ใน Atomy ของเรามี Imperial ผู้ยอดเยี่ยมเยอะมากๆเลยนะครับ อย่างที่เห็นบนรูป 언젠가 여러분들도 저 임페리얼 마스터 명단에 이렇게 탁 있을 날이 있겠죠? ต้องมีสักวันหนึ่งใช่ไหมครับ ที่เราเองเนี่ยก็จะได้ขึ้นไปอยู่ในลิสต์รายชื่อของ Imperial 저기 이제 박정수 임페리얼이 맨 첫 번째 임페리얼 마스터고요. Imperial Master คนแรกก็คือ Imperial พักจงซูครับ 네, 그리고 이덕우 임페리얼, 김성일 임페리얼, 김현숙 임페리얼 이렇게 임페리얼이 된 순서대로 이렇게 있습니다. แล้วก็ต่อด้วยท่าน Imperial Lee Dok U คิมซองอิลแล้วก็คิมยอนซุกครับ ซึ่งเรียงลำดับการขึ้นเป็น Imperial ของแต่ละคนครับ 우리 임페리얼 마스터들 멋있죠? Imperial ของเราสุดยอดมากเลยใช่ไหมครับ 예. 근데 옛날에 처음 시작할 때 그렇게 멋지지 않으셨어요. แต่ว่าสมัยก่อนตอนเริ่มแรกเนี่ยเขาไม่ได้ดูดีแบบนี้หรอกนะครับ 네, 여기 처음 오신 분들도 있는데 이분들이 애터미를 처음 만났을 때는 여기 계신 여러분들보다도 더 어려운 그런 위치에 상황에서 애터미를 만나셨답니다. วันนี้เนี่ยอาจจะมีคนที่มาครั้งแรกใช่ไหมครับ แต่สำหรับพวกเขาเหล่านี้ในช่วงแรกที่เขาเริ่มเนี่ยอาจจะมีสถานการณ์ที่ยากลำบากกว่าเราในตอนนี้มากๆเลยก็ได้ครับ 네, 애터미는 이렇게 얼굴이 잘생기고 예쁜 순서대로 임페리얼 되는 거 아닙니다. ใน Atomy ของเรานะครับไม่ใช่ว่าขึ้น Atomy ตามลำดับความหล่อความสวยนะครับไม่ใช่ขึ้น Imperial ตามลำดับความหล่อความสวยนะครับ 그랬으면은 우리 김현숙 임페리얼 마스터가 1번으로 되셨어야 돼. ถ้าเขาจัดลำดับตามความสวยเนี่ยท่านคิมยอนซูคงได้ขึ้นเป็นคนแรกแล้วครับ 예. 그렇지만 또 애터미가요. 회원 번호가 빠르다고 해서 빨리 성공하는 게 아니에요. แต่ว่าที่ Atomy ของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเรามีรหัสที่เร็วกว่าเขาตัวเลขเล็กกว่าน้อยกว่าเขาแล้วเราจะสำเร็จก่อนเขา 우리 นะครับ 김현숙 임페리얼은 회원 번호가 6104번이거든요. ของท่าน Imperial คิมยอนซุกของเรานะครับรหัส 6104 ครับ 그런데 회원 번호가 더 빠르신 분들이 나중에 임페리얼이 되신 경우들도 밑에 보면 많습니다. แต่ว่าถ้าเราดูในรูปเนี่ยแน่นอนว่ามีคนที่เขาได้ขึ้นทีหลังแต่ว่าเลขเขาน้อยกว่าของท่านคิมยอนซุกก็มีครับ 네, 애터미는 누가 회원 번호가 빠르냐, 누가 먼저 시작했느냐에 관계없이 열정의 크기만큼 빨리 성공할 수가 있습니다. ดังนั้นนะครับที่ Atomy เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครเริ่มก่อนหรือเริ่มหลังถึงจะสำเร็จ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับ passion ของเราครับ 네, 자, 우리 김현숙 임페리얼 마스터는 한 달에 200만 원 벌려고 시작했다가 지금은 한 달에 1억 이상을 버는 아주 대단한 리더가 되셨잖아요. ตอนนี้ท่าน Imperial คิมยอนซุกของเราเนี่ยเขาเข้ามาเป็นทำ Atomy โดยคิดแค่ว่าอยากจะหาเงินได้แค่ 60,000 บาทใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ท่านกลายเป็นลีดเดอร์ที่ยอดเยี่ยมที่หาเงินได้เดือนละมากกว่า3 ล้านบาท 네, แล้วครับ 그런데 제가 우리 김현숙 임페리얼 마스터를 되게 존경하는데 그 존경하는 이유가 수당을 많이 벌기 때문에 그런 건 아니에요. ผมเนี่ยนับถือท่าน Imperial คิมยอนซุกมากๆนะครับแต่เหตุผลที่ผมนับถือไม่ใช่เพราะท่านหาค่าคอมมิชชั่นได้เยอะนะครับ 우리 여기 임페리얼 마스터들은 이미 본인의 경주를 끝내고 애터미의 마지막 직급인 임페리얼 마스터 거를 이미 다 마치신 분들이시잖아요. Imperial ใน Atomy เนี่ยคือผู้ที่เสร็จสิ้นการแข่งขันของตัวเองแล้วเราได้ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งสุดท้ายของ Atomy แล้วใช่ไหมครับ 그리고 이분들이 하루에 소실적 PV가
대부분이 5천만 PV 이상이에요. แล้วก็คนเหล่านี้เนี่ยฝั่งซ้ายของเขาที่เป็นฝั่งขาอ่อนนะครับ PV ใน1 วันของเขาส่วนใหญ่แล้วมากกว่า 50 ล้าน PV ครับ 애터미는 소실적 PV가 5천만 원 이상이 되면은 거기가 상한선이잖아요. 후원수당의 상한선. ที่ Atomy ของเราเนี่ยถ้าใน1 วันเราได้ PV มากกว่า 50 ล้านบาท50 ล้าน PV อ่ะก็ถือว่าถึงเพดานรายได้ของเราแล้วใช่ไหมครับ 그러니까 더 이상 이렇게 여기 안 오셔도 여기 와 계셔도 PV가 더 쌓여도 수당을 더 받는 게 아니에요. ดังนั้นหมายความว่าต่อให้เขาจะไม่ต้องเข้ามานั่งในงานนี้เขามี PV มากกว่านี้ก็ไม่เขาก็จะไม่ได้เงินกลับไปแล้วครับ 그런데도 여기 오신 분들이 정말 애터미를 알고 또 여러분들이 성공을 하고 바라는 그런 마음 때문에 전 세계를 다니고 계시는 거거든요. แต่ด้วยความใจดีของท่านที่ท่านอยากจะให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่ได้มารู้จัก Atomy ได้สำเร็จครับท่านก็เลยเดินทางไปทั่วโลกครับ 네, 우리 이렇게 우리와 오늘 함께 해주신 김영숙 임페리얼 마스터한테 다시 한번 큰 감사의 박수를 드리도록 하겠습니다. วันนี้ขอเสียงปรบมือขอบคุณท่านที่สละเวลามาในวันนี้หน่อยนะครับ 애터미에 이런 훌륭한 리더분들이 있기 때문에 우리가 같이 함께 더 성공할 수 있는 게 아닌가 하는 생각이 듭니다. ผมก็เชื่อว่าเนื่องจาก Atomy เนี่ยมีลีดเดอร์ที่ยอดเยี่ยมแบบนี้อยู่กับเราด้วยครับก็เลยทำให้ทุกท่านเนี่ยสามารถสำเร็จไปด้วยกันกับ Atomy ได้ครับ 네, 저희가 내년은 또 멋진 한 해가 되기 위해서 회사가 준비하고 있는 것들이 많이 있습니다. แล้วก็เพื่อที่จะทำให้ปีหน้าเนี่ยกลายเป็นปีที่ยอดเยี่ยมอีกปีหนึ่งของ Atomy ทางบริษัทเนี่ยก็ได้เตรียมอะไรหลาย ๆ อย่างไว้ครับ 지금 여기는 중국에 지금 짓고 있는 브랜드 센터예요. ตรงนี้คือแบรนด์เซ็นเตอร์ที่กำลังก่อสร้างอยู่ที่ประเทศจีนครับ 지금 이렇게 완성된 모습은 아니에요. ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้สภาพเสร็จสมบูรณ์แบบใน 나중에 รูป 다 นะครับ 짓고 나면 이렇게 생길 거다 이제 하고 그림을 그린 겁니다. อันนี้คือภาพกราฟิกที่เราทำขึ้นมาให้เห็นว่าถ้าเราสร้างเสร็จแล้วจะมีหน้าตาแบบนี้ 네, ครับ 지금은 저 정도 완성이 돼 있어요. ตอนนี้เนี่ยเสร็จประมาณในภาพนี้ครับ 맨 앞에 여기 이제 오른쪽에 있는 건물은 중국 애터미 본사고 그 뒤에 있는 건물이 중국의 브랜드 센터입니다. ฝั่งขวามือครับจะเป็นสำนักงานใหญ่ของ Atomy ประเทศจีนครับ แล้วก็ฝั่งข้างๆเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์เซ็นเตอร์ครับ 그리고 그 뒤에가 애터미하고 콜마가 만든 유산균 공장이에요. แล้วก็ข้างหลังนะครับเป็นโรงงานโปรไบโอติกครับที่ Atomy ประเทศจีนเนี่ยสร้างขึ้นกับโคมาครับ 예, 지금 한참 이렇게 짓고 있고요. ตอนนี้อยู่ในระหว่างการก่อสร้างครับ 다 지어진 모습이 이런 모습이 되겠습니다. ถ้าสร้างเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีภาพแบบนี้ครับ 네, 정말 멋진 모습으로 지금 준비를 하고 있고요. ตอนนี้เนี่ยกำลังเตรียมภาพที่สวยงามที่สุดออกมาเลยครับกำลังสร้างอยู่ครับ 맨 위에 4층에는 이렇게 스마트 팜도 준비를 하고 있어요. แล้วก็เตรียมที่จะทำสมาร์ทฟาร์มไว้บนชั้น 4 ด้วยครับ 네, 이 중국의 브랜드 센터는 중국 회원들만을 위한 브랜드 센터가 아니라 우리 글로벌 전체 회원들의 브랜드 센터가 될 겁니다. ซึ่งแบรนด์เซ็นเตอร์ที่จีนเนี่ยนะครับไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อสมาชิกชาวจีนเท่านั้น แต่สร้างขึ้นมาเพื่อสมาชิก global ของ Atomy ทุกคนเลยครับ 예, 나중에 이거보다 더 멋진 브랜드 센터가 여기 방콕에 있을까요, 없을까요? ถ้าในอนาคตเนี่ยทุกคนคิดว่าจะมีแบรนด์เซ็นเตอร์ที่ดูดียอดเยี่ยมกว่านี้เกิดขึ้นที่กรุงเทพไหมครับ 그죠? 예, 생생하게 꿈꾸면 반드시 이루어진다. 네. เพราะว่าถ้าเราฝันอย่างชัดเจนมันก็จะกลายเป็นจริงใช่ไหมครับ 태국에도 방콕에도 저렇게 멋진 브랜드 센터가 있었으면 좋겠다 하시는 분들 크게 박수 한번 쳐봐 주시겠어요? สำหรับคนที่คิดว่าอยากให้มีแบรนด์เซ็นเตอร์ที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ใหญ่มากๆเกิดขึ้นที่ประเทศไทยกรุงเทพของเราขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยนะครับ 예. 곧 생길 것 같아요. ผมเชื่อว่าน่าจะเกิดขึ้นรับเร็วๆนี้ 네. 그리고 또 회사가 내년에 멋지게 준비하고 있는 것이 A-케어 시스템입니다. แล้วก็อีกหนึ่งระบบที่บริษัทกำลังเตรียมครับสำหรับปีหน้าก็คือระบบ A-Care ครับ 그 A-케어 시스템 중에 하나가 지금 여기 짓고 있는 거예요. แล้วก็หนึ่งในระบบ A-Care ก็คือตึกที่เรากำลังสร้างอยู่ตอนนี้ครับ 여기는 어디냐면은 한국에 애터미 본사가 있는 건물입니다. 저기. ตรงนี้เนี่ยก็เป็นสำนักงานใหญ่ที่ประเทศเกาหลีนั่นเองครับ
저기 많이 가보셨죠? 애터미 본사. ทุกคนเคยไปสำนักงาน เนี่ย ใหญ่เกาหลี เขาพูด กัน 신분들 บ่อยแล้วใช่ไหมครับ ขอดูมือคนที่เคยไปหน่อยครับ 네, 많이 계시네요. มีเยอะเลยนะครับ 그 본사 옆에 지금 한참 공사를 하고 있거든요. ข้างๆสำนักงานใหญ่เนี่ยเขากำลังทำการก่อสร้างอยู่นะครับ 네, 바로 애터미 병원 건강검진 센터를 짓고 있습니다. ก็คือโรงพยาบาลของอะโทมี่ศูนย์ตรวจสุขภาพของ 네 อะโทมี่ครับกำลังสร้างอยู่ครับตอนนี้ 저기도 이제 완성된 모습이 저렇게 보이는 거예요. 나가 오른쪽에. เมื่อมันสร้างเสร็จนะครับก็จะมีภาพแบบนี้ครับในฝั่งขวามือ 여러분들이 이제 한국 투어를 가시면은 저 건강검진 센터에서 여러분들의 어떤 그 건강을 진단할 수 있는 것들을 할 수가 있어요. แล้วก็ถ้าทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสไปทัวร์ที่ประเทศเกาหลีนะครับทุกคนก็จะสามารถเข้าไปตรวจสุขภาพนะครับในศูนย์ตรวจสุขภาพได้ 그리고 ครับ 여러분들이 파트너를 모시고 갔을 때도 같이 저런 시스템을 활용하실 수가 있는 겁니다. แล้วถ้าทุกคนพาพาร์ทเนอร์ของทุกคนไปครับก็จะสามารถเข้าร่วมระบบตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันครับ 아마 내년 이맘때쯤 되면 다 만들어져 있을 거예요. คิดว่าในช่วงนี้ของปีหน้าครับก็น่าจะสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ 예. 그리고 여기 중국 브랜드 센터 있죠? แล้วก็ตรงนี้แบรนด์เซ็นเตอร์ของประเทศจีนนะครับ 현재 내년 5월 완공을 목표로 하고 있거든요. ตอนนี้เขามีเป้าหมายว่าจะสร้างให้เสร็จสมบูรณ์นะครับในเดือนพฤษภาคมปีหน้าครับ 그런데 제가 여기 태국 법인장한테 얘기 들어보니까 내년 5월에 태국 회원분들이 중국을 방문할 계획이 있다고 하더라고요. แล้วจากที่ผมได้ยินจากท่าน MD ของประเทศไทยเนี่ยในปีหน้าเดือนพฤษภาชาวไทยของเราก็จะมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนที่ประเทศจีนด้วยนะครับ 네, 그래서 저기 같이 경험을 해보실 수 있을 거라고 생각이 들고요. ก็เชื่อว่าทุกคนจะได้ไปสัมผัสประสบการณ์ด้วยกันที่นั่นครับ 네, 마지막으로 애터미 석세스 투어입니다. สุดท้ายนะครับ Atomy Success Tour ครับ 매년 해외에서 정말 많은 회원분들이 한국을 방문하고 있습니다. ในทุกๆปีครับมีสมาชิก global หลายท่านเลยครับที่ไปเข้าร่วมงานที่ประเทศเกาหลี 올해 약 6,000명이 넘는 해외 회원분들이 한국을 방문하셨고요. ปีนี้นะครับมีสมาชิก global ประมาณ 6,000 คนครับที่ไปเข้าร่วมที่ประเทศเกาหลี 내년에는 한 15,000명 정도가 한국을 방문할 것 같아요. ผมคิดว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะมีประมาณ 15,000 คนเลยครับที่ไปเข้าร่วมที่นั่นครับ 네, 그래서 속리산에서 이제 회장님과 함께 회장님 직강을 들으면서 석세스 아카데미도 할 거고요. ก็จากนี้นะครับก็จะมีโปรแกรม Success Academy ที่เกิดขึ้นทรงนิซานที่เราเนี่ยจะได้ฟังการบรรยายจากท่านประธานแบบตัวต่อตัวครับ 네, 그리고 오롯 비전홀에 직접 방문도 하시고 콜마에서 저희 제조 공장도 방문하실 수 있을 거예요. แล้วทุกคนก็จะได้เข้าร่วมงานสัมมนาที่โอโรสฮอลล์ครับแล้วก็จะได้ไปดูโรงงานโคหมาได้ด้วยตัวเองด้วยครับ 네, 지금까지 해외에서 성공하신 많은 분들이 공통점이 한국 석세스 아카데미, 한국 코리아 투어를 참석하신 분들이거든요. ตอนนี้นะครับความสำเร็จของสมาชิก global เนี่ยมีอย่างหนึ่งครับที่เหมือนกันก็คือทุกคนผ่านการเข้าร่วม success tour ที่เกาหลีกันหมดเลยครับ 그래서 내년에 이 태국에서도 훨씬 더 많은 분들이 한국 석세스 코리아 투어를 참석하실 수 있도록 준비를 하고 있습니다. ดังนั้นครับในปีหน้าทางบริษัทเองครับก็ได้เตรียมไว้นะครับสำหรับสมาชิกชาวไทย เพื่อให้ได้เข้าร่วมโคเรียทัวร์ให้ได้มากขึ้นกว่าเดิมครับ 네, 그래서 내년에 태국에서 몇 명? ปีหน้าครับกี่ 한 คนครับ 500명? 500 คนไหม 500명 ครับ 정도 저기 코리아 투어에 가시는 걸로 목표를 잡으신 것 같아요. ก็ตอน 그죠? นี้เหมือนท่าน MD นะครับตั้งเป้าหมายว่าจะพาสมาชิกชาวไทย 500 คนครับไปเข้าร่วมโคเรียทัวร์ครับ 예. 가고 싶으신 분 나 코리아 투어 한번 가고 싶으시다 ใคร 하시는 อยาก 분 ไป 손 ครับ 들어보세요. ยกมือเลยครับใครอยากไปโคเรีย 네. ทัวร์บ้าง 이분들 일단 다 모시고 가는 걸로 계획을 세워봐요. ตั้งเป้าหมายเลยนะครับว่าจะพาคนเหล่านี้ไปให้หมดเลยนะครับ 네, 한국에 가시면 정말 애터미가 어떤 회사인지에 대해서 여기서 느끼는 거에 10배, 20배 이상의 어떤 비전과 열정을 느끼실 수 있을 겁니다. ถ้าทุกคนไปที่เกาหลีนะครับทุกคนจะได้รับวิชั่นแล้วก็แพชชั่นที่มากกว่าที่นี่ 10-20 เท่าเลยนะครับว่า Atomy เนี่ยเป็นบริษัทแบบไหนครับ 네, 내년에 정말 회사가 여러분들의 성공을 위해서 많은 것을 준비하고 있기 때문에 여러분들께서는 내년에 내가 지금 세우는 목표보다 조금 더
세우셔도 좋을 것 같아요. ในปีหน้าครับบริษัทครับได้เตรียมแผนหลาย ๆ อย่างเลยครับเพื่อความสำเร็จของลูกค้าทุกท่าน ดังนั้นอยากให้ลูกค้าทุกท่านนะครับได้ตั้งเป้าหมายที่สูงกว่าที่ตัวเองเคยตั้งไว้สักนิดหนึ่งก็ดีครับ 네. 여러분 워렌 버핏이라고 아시죠? ทุกคนรู้จักวอร์เรน บัฟเฟตต์ใช่ไหมครับ 네, 그분이 이런 말을 했다고 합니다. 누군가 오늘 그늘에서 쉴 수 있는 것은 오래전에 누군가 나무를 심었기 때문이다. คนนี้ครับเขาเคยพูดไว้ว่าการที่วันนี้ใครบางคนได้นั่งพักใต้ร่มเงานั้น เป็นเพราะใครบางคนได้ปลูกต้นไม้ไว้เมื่อนานมาแล้วครับ 저는 여러분들이 미래에 여러분들의 인생에 여러분들이 쉴 수 있는 큰 나무를 지금 심고 있다고 생각을 합니다. ตอนนี้นะครับผมคิดว่าทุกคนเนี่ยกำลังเริ่มปลูกต้นไม้ เพื่อให้อนาคตของทุกคนชีวิตของทุกคนในวันข้างหน้าเนี่ยได้มีที่พักผ่อนครับ 네, 여러분들이 그 나무를 애터미 안에서 멋지게 키워서 크게 성공하시기를 진심으로 바랍니다. ผมก็หวังว่าทุกคนนะครับจะปลูกต้นไม้ต้นนั้นในอะโทมี่อย่างยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ครับ 네, 감사합니다. ขอบคุณ 코쿤카. ครับ